นินจาจะจำไปจับผู้ร้ายกับข้าลุกเดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้ว่ายุเป็นใครไม่มีใครรู้ว่ายุเป็นใครโอ้ยเจ้าเลงอะไรอ่ะเจ้านินจาใช่ค่ะนินจาเองค่ะเจ้านินจาโอ้ยเห็นตาด้วยเจ้านินจาเจ้ามาจากเผ่าอะไรเผ่าญี่ปุ่นหรือเปล่าทำไมนินจาเป็นแบบนี้ล่ะและแล้วเจ้านินจาก็เปิดเผยตัวตนที่แท้นี่เอง